สวัสดีครับผมมีซื้อเครื่องชงกาแฟมาใหม่เป็นเซตนะครับกาแฟ15กล่องจะแถมเครื่องทางซ้ายซึ่งเป็นเครื่อง Nescafe Dolce Gusto Genio S Basic นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นธรรมดาคล้ายกันมากกับรุ่นทางขวาซึ่งเป็น Genio S Plus นะครับตารางก็มีเปรียบเทียบกันเอาไว้ให้ดูเล็กน้อยนะครับเขาจะต่างกันตรงที่เป็นระดับน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าตาเล็กน้อยบริเวณที่เป็นจุดหมุนตรงนี้หมุนเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็หมุนเหมือนกันนะครับด้านล่างตรงนี้ก็ต่างกันเล็กน้อยตรงนี้จะเป็นถาดที่พร้อมวางตัวนี้จะมาพร้อมกับตะแกรงสแตนเลสนะครับผมใช้อยู่ทางขวาใช้ทุกวันเลยนะครับก็ถือว่าคงทนใช้งานง่ายนะครับตัวทางซ้ายเปิดไว้สักพักละไฟนิ่งแล้วตัวทางขวาก็เพิ่งเปิดนะครับลักษณะการออกแบบภายนอกก็เหมือนกันมากทรงเหมือนกันขนาดเดียวกันคนละสีนะครับฝั่งทางนี้ก็ดูเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับบอดี้เดียวกันตรงนี้ก็มีปั๊มเหมือนกันตรงนี้มีปั๊มหลุมเหมือนกันนะครับจุดที่ต่างอีกจุดหนึ่งคือการควบคุมนะครับตัวนี้ก็จะมีแค่ปุ่มปรับอุณหภูมินะครับตรงนี้ก็มีปุ่มปรับอุณหภูมิกับ Espresso Boost ตรงนี้เขาก็จะมีสูตรการทำ Espresso Boost นะครับก็คือเหมือนกับว่าพ่นไอ้น้ำไปแล้วบ่มกาแฟแป๊บหนึ่งแล้วค่อยดันกาแฟออกมานะครับหลักการเขาก็จะประมาณนี้ตรงนี้สามารถกดได้นะครับพอกดแล้วเนี่ยเขาจะล็อกไม่ให้น้ำเยอะเกินไปน้ำจะไม่เกิน3ขีดนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ได้บล็อกอะไรก็สามารถเพิ่มปริมาณน้ำได้ตามปกตินะครับมีโหมดการทำกาแฟแก้วใหญ่ทั้งคู่ XL นะครับสามารถที่จะปรับมาแบบนี้ได้เลยแล้วก็มีโหมดเตือนล้างตะกันถ้าเกิดไฟติดค้างสีส้มก็คือพร้อมล้างตะกันก็ปรับมาโหมดนี้นะครับแล้วก็ล้างตะกันซึ่งการล้างตะกันกว่าจะจบเนี่ยใช้น้ำประมาณ6ขวด 1.5 ลิตรนะเท่าที่ผมเคยลองมานะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับส่วนฝั่งทางขวา Espresso Boost ก็พร้อมแล้วสามารถกดกาแฟได้เลยใส่แคปซูลเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการก็ปิดครับตรงนี้ก็จะมีน้ำเย็นนะครับแล้วก็อุ่นแล้วก็อุ่นอีกระดับหนึ่งแล้วก็ร้อนระดับความร้อนปรับได้แต่ว่าทางด้านซ้ายเนี่ยระดับความร้อนปรับไม่ได้ครับก็จะมีแค่เย็นกับร้อนเย็นกับร้อนเลยครับแค่นี้นะครับส่วนใหญ่ผมก็ใช้แค่เย็นกับร้อนนี่แหละไม่ค่อยปรับอุณหภูมิเท่าไหร่มันกาแฟมันก็ความร้อนอย่างเดียวก็จบนะครับประมาณนี้ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันสามารถปรับมาโหมดล้างตะกันได้เช่นเดียวกันนะครับความสวยเนี่ยผมชอบสีบอลเงินตรงนี้มากกว่านะครับ Genio S Plus สวยส่วนตัวนี้ก็เป็นสีดำครับมันก็จะดูทื่อๆนิดนึงแต่ก็โอเคนะครับราคาถูกกว่านิดหน่อยสำหรับภายในการใส่ถาดกาแฟนะครับมาดูกันนิดนึงต่างกันตรงไหนไหมตรงนี้เหมือนกันครับถาดกาแฟไซส์เดียวกันถาดกาแฟไซส์เดียวกันนะครับสามารถที่จะใส่สลับกันได้ผมเอาของ Plus มาใส่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเข้าใจว่าส่วนประกอบต่างๆดีไซน์คงเหมือนกันต่างกันที่ฟังก์ชันนะครับลักษณะตรงนี้ก็เหมือนกันเป๊ะเลยมีคำว่าครับอยู่เหมือนกันตรงนี้ก็สามารถที่จะแขวนถาดได้เหมือนกันจุดหลักๆก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันตามตารางที่ผมโชว์ให้ดูนี่แหละครับมีเท่านี้นะครับท่านใดที่คิดว่าไม่ได้ต้องการปรับอุณหภูมิน้ำร้อนแล้วก็ไม่ได้ต้องการปรับระดับอะไรมากมายนะครับก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ต้องการโหมด Espresso Boost ก็ผมมองว่า Genio S Basic ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะโอเคแล้วนะเพียงพอกับการใช้งานนะครับตัวนี้ราคาถูกกว่าประมาณ 2,300 ตัวนี้อาจจะเพิ่มราคาอีกนิดนึงนะครับก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้สำหรับผมเนี่ยผมก็ใช้ทั้งคู่ตอนแรกใช้เครื่องนี้อยู่ผ่านการล้างตะกันมา2รอบแล้วนะครับก็ถือว่ายังคงทนใช้งานได้ดีนะครับใช้สะดวกมากๆตอนนี้ได้เครื่องทางซ้ายมาเพิ่มอีกบ้านหนึ่งก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่าครับก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ถ้าใครมีคำถามหรือสนใจโปรโมชั่นก็สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปไปดูได้นะครับเช็คราคาแล้วก็ดูคอมเมนต์รวมถึงลองเปรียบเทียบคำนวณราคาเทียบกับร้านค้าออนไลน์ดูก่อนนะครับเผื่อจะถูกใจก็ค่อยสั่งซื้อนะครับถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบมาตอบให้นะครับการใช้งานก็ถือว่าราบรื่นดีนะครับ Nescafe Dolce Gusto ก็เพิ่มความสะดวกในชีวิตมากขึ้น
สำหรับคนที่เร่งรีบนะครับสะดวกมากๆสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ